สวัสดีครับผมพบกับผมเศษสายซิลคือเก่านะครับผมวันนี้ครับพาชมบรรยากาศฝนตกนะครับเนาะบรรยากาศดีดีครับผมพี่น้องนี่นะจะเป็นพายุลูกสุดท้ายเนาะครับเนาะจะคิดว่าลูกนี้ออกไปกันนะจะหมดหน้าฝนนะครับนะคิดว่านะตกแห้งเติบอยู่ได้ครับเนี่ยฝนตกมาจังสีกับบรรยากาศดีดีพี่น้องเย็นสบายแห้งพอด โอ้โตแห้งเติบอยู่เด้อนี่เด้อตกหนักเลยครับผมว่าแต่สต๊อกไอ้คอยบอแมนฮื้อนี่